คนทุเรียนเนี่ยโอ้ยมันขาดขัดอะไรอันนี้เบิ่งนะขาดง่ายอีหลีพี่น้องเลยเบิ่งนะเห็นไหมแค่นี้โดนพายุถล่มพี่น้องเลยเบิ่งนี่โอ้ยหากมันแค่นี้พี่น้องเลยต้นนี้ก็เบิ่งนะโอ้มันบ่ได้แข็งแรงพี่น้องเลยหากมันเห็นบ่เบิ่งอ่ะหมดพี่น้องเลยต้นเป็นสิบปีเลยพี่น้องลมมันแห้งพายุมามันหมุนเลยพี่น้องเลยมึงนั่นเห็นมาเนี่ยนี่หมุนทีเดียวเลยพี่น้องเลยมึงนะขาดปุ๊ดมาประมาณนี้แหละพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ